มนุษย์สามารถสร้างหอคอยมาได้ตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์แล้วดังเช่นซากของหอคอยที่อยู่ภายในเขตของเมืองโบราณโนลิธิกโจลิโคซึ่งเป็นหอคอยหินทรงกลมหรือที่ปรากฏอยู่ทางตอนเหนือของสกอตแลนด์ซึ่งเป็นหอคอยทรงกลมเช่นเดียวกันดังนั้นแล้วจะมีหอคอยใดบ้างที่ปรากฏอยู่ในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติและหอคอยเหล่านั้นสร้างขึ้นมาด้วยจุดประสงค์ใดเชิญหาคำตอบได้ใน6หอคอยในประวัติศาสตร์ครับงานรายได้ดีได้เที่ยวฟรีรอบโลกทำงาน3 ปีมีเงินเก็บเป็นล้านอยากเรียนเพื่อทำงาน F&B Service กับโรงแรมหรือเรือสำราญคิดถึงเรามารุโชติเพียงคุณมุ่งมั่นเราพร้อมผลักดันฝันให้ไกลไปให้ถึง 1. หอคอยนกพิราบในศตวรรษที่16-17อันเป็นช่วงเวลาที่ราชวงศ์ซาฟาวิดของอิหร่านเรืองอำนาจอยู่ในดินแดนแห่งนี้นั้นพลเมืองของอาณาจักรก็นิยมสร้างหอคอยนกพิราบขึ้นมาเพื่อให้นกพิราบใช้เป็นที่อยู่อาศัยโดยที่พวกเขาไม่ได้กินนกเหล่านี้เป็นอาหารแต่จะเก็บมูลของพวกนกไปใช้ทำเป็นปุ๋ยในไร่แตงโมและแตงกวาเนื่องจากพวกเขาเชื่อว่ามูลเหล่านี้มีประโยชน์ต่อพืชพันธุ์หอคอยนกพิราบถูกสร้างขึ้นโดยอิฐโครนฉาบปูนขาวมีรูปทรงเป็นทรงกระบอกสูง18 เมตรและมีเส้นผ่านศูนย์กลางตั้งแต่ 10-20 เมตรโดยที่ภายในสามารถจุนกพิราบได้มากถึง 14,000 ตัวผนังด้านในเจาะเป็นช่องเรียงกันและมีคอนเล็กๆภายในเพื่อให้นกพิราบใช้เกาะโดยช่องเหล่านี้มีขนาด 20x20x28 เมตรและพื้นเอียงเล็กน้อยเทลงไปที่ภายในหอคอยเพื่อให้มูลตกลงไปที่พื้นเจ้าของหอคอยจึงสามารถเก็บมูลของมันได้อย่างสะดวกโดยการเก็บมูลนั้นจะเก็บปีละ1 ครั้งเท่านั้นส่วนทางเข้าออกหอคอยสำหรับนกนั้นจะเจาะไว้เป็นช่องเล็กๆเพื่อป้องกันนกนักล่าอื่นๆเช่นเหยี่ยวนกเค้าแมวหรืออีกาเข้าไปกินนกพิราบภายในหอคอยในเมืองอิสฟาฮันเคยมีหอคอยนกพิราบมากถึง 3,000 แห่งแต่ในปัจจุบันนี้ก็พังทลายไปจนกระทั่งเหลืออยู่เพียง65 แห่งเท่านั้นซึ่งหน่วยงานของทางภาครัฐก็ได้ขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกของชาติไว้แล้วโดยทุกวันนี้ก็มีนกพิราบป่าเข้าไปอาศัยอยู่แทนนกพิราบเลี้ยง 2. หอคอยแฝดแห่งไอริชฮิลหอคอยแฝดแห่งไอริชฮิลตั้งอยู่ในเขตลีนาวีทางด้านตะวันตกเฉียงใต้ของมิชิแกนประเทศสหรัฐอเมริกาแม้ว่าหอคอยแห่งนี้จะมีลักษณะเป็นหอคอย2 หอที่มีสะพานเล็กๆเชื่อมถึงกันก็ตามแต่ในความเป็นจริงแล้วหอทั้งคู่นี้ก็ไม่ได้สร้างขึ้นมาด้วยเจ้าของคนเดียวกันหากแต่เกิดจากการแข่งขันกันซึ่งเรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นในช่วงต้นศตวรรษที่ 1920 โดยในช่วงเวลานั้นบริษัท Michigan Observation Company ได้ทำการสร้างหอคอยสูง 50 ฟุตไปทั่วประเทศสหรัฐอเมริกาโดยเป็นแผนทางธุรกิจของบริษัทในการดึงดูดให้ผู้คนมาท่องเที่ยวและขึ้นชมวิวบนหอคอยดังกล่าวและทางบริษัทก็เล็งเห็นว่าเนินเล็กๆที่ไอริชฮิลแห่งนี้เหมาะสมที่จะใช้สร้างหอคอยดังนั้นแล้วทางบริษัทจึงได้ไปติดต่อเจ้าของที่ดินที่ชื่อว่านายเอ็ดเคลลี่เพื่อขอซื้อที่ดินแต่นายเคลลี่ก็ไม่ยินยอมขายที่ดินให้กับทางบริษัทดังนั้นแล้วบริษัทจึงต้องไปติดต่อกับนายเอ็ดเวิร์ดไบรตันซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินที่อยู่ติดกับที่ดินของนายเคลลี่และผลจากการเจรจาทางธุรกิจในครั้งนี้ก็สำเร็จลงด้วยดีดังนั้นแล้วในระยะเวลาเพียงไม่กี่เดือนต่อมาหอคอยไม้สูง50 ฟุตซึ่งมีฐานกว้างทรงสี่เหลี่ยมขนาด24 ฟุตก็ผุดขึ้นมาบนที่ดินข้างๆที่ดินของนายเคลลี่และเมื่อทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการแล้วก็มีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลมาที่หอคอยแห่งนี้เป็นจำนวนมากเมื่อเหตุการณ์เป็นไปเช่นนี้นายเคลลี่ก็รู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมากและสร้างหอคอยที่มีลักษณะเช่นเดียวกับหอคอยของบริษัท Michigan Observation ขึ้นมาบ้างซึ่งใช้เวลาสร้างเพียง60 วันก็เสร็จสมบูรณ์และสูงกว่าหอคอยของทางบริษัท Michigan Observation 10 ฟุตโดยที่หอทั้งสองห่างกันเพียง12 ฟุตเท่านั้นบริษัท Michigan Observation และนายเคลลี่แข่งขันกันในการเรียกให้นักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมหอคอยของตนแต่ในท้ายที่สุดแล้วทางบริษัท Michigan Observation ก็ได้รับชัยชนะเหนือนายเคลลี่เนื่องด้วยทุนทรัพย์ที่สูงกว่าแต่กระนั้นนายเคลลี่ก็ยังไม่ยินยอมขายที่ดินของตนให้กับทางบริษัทจนกระทั่งในที่สุดแล้วทางบริษัท Michigan Observation ก็ขายกิจการให้กับบริษัท Frank Lamping ในปี 1947และในท้ายที่สุดเมื่อนายเคลลี่เสียชีวิตไปแล้วบริษัทแฟรงค์แลมปิงก็สามารถซื้อที่ดินของนายเคลลี่จากทายาทของเขาได้สำเร็จ
ทางบริษัทจึงได้สร้างสะพานเล็กๆเชื่อมหอคอยทั้งสองเข้าด้วยกันดังที่ปรากฏอยู่ในทุกวันนี้ 3. หอคอยโคมไฟแห่งความตายในศตวรรษที่ 12 ชาวฝรั่งเศสที่อาศัยอยู่บริเวณภาคกลางและภาคตะวันตกของประเทศนิยมสร้างหอคอยเล็กๆขึ้นมาในหมู่บ้านของพวกเขาโดยที่ชั้นบนสุดเจาะหน้าต่างบานเล็กๆเอาไว้เพื่อใช้วางโคมไฟซึ่งหอคอยเหล่านี้จะมีรูปทรงที่คล้ายกันทั้งหมดกล่าวคือมีลักษณะคล้ายกับเสาหรือป้อมปืนขนาดเล็กหลังคาทรงกรวยและมีไม้กางเขนอยู่ด้านบนสุดบรรดานักวิชาการต่างก็โต้เถียงกันอย่างมากว่าหอคอยเหล่านี้สร้างขึ้นมาด้วยจุดประสงค์ใดบางฝ่ายก็บอกว่ามันเป็นโคมไฟแห่งความตายหรือ Lantern of the Dead เนื่องจากว่าใช้เป็นหอคอยที่แสดงถึงอาณาเขตของสุสานแต่บางฝ่ายก็กล่าวว่าหอคอยเหล่านี้สร้างขึ้นมาเพื่อใช้เป็นแสงสว่างนำทางของนักเดินทางในยุคโบราณเท่านั้น 4. หอคอยคลิฟฟอร์ดหอคอยคลิฟฟอร์ดตั้งอยู่ที่เมืองยอร์กประเทศอังกฤษสร้างขึ้นในปี 1068 โดยรับสั่งของกษัตริย์วิลเลียมที่ 1 เพื่อใช้เป็นศูนย์กลางทางอำนาจของเมืองต่อจากนั้นในปี 1190 ก็เกิดเหตุการณ์จลาจลขึ้นโดยชาวยิวและมีการสังหารหมู่ชาวยิวขึ้นที่หอคอยแห่งนี้ซึ่งความขัดแย้งในครั้งนี้ก็ทำให้หอคอยคลิฟฟอร์ดถูกทำลายด้วยเพลิงไปทั้งหมดต่อมาในศตวรรษที่ 13 พระเจ้าเฮนรี่ที่ 3 ก็ได้สร้างหอคอยคลิฟฟอร์ดขึ้นมาใหม่โดยใช้หินเป็นวัสดุหลักในการก่อสร้างอาคารและต่อมาก็ใช้เป็นสถานที่คุมขังหัวหน้ากบฏที่ชื่อว่าโรเจอร์เดอคลิฟฟอร์ดหอคอยคลิฟฟอร์ดทรุดโทรมไปตามกาลเวลาแต่กันนั้นมันก็ยังเป็นสถานที่หนึ่งที่ยืนยงอยู่ในประวัติศาสตร์ของประเทศอังกฤษมาจนถึงทุกวันนี้และด้วยความที่หอคอยคลิฟฟอร์ดเคยเป็นสถานที่ที่มีการสังหารหมู่เกิดขึ้นจึงมีตำนานเล่าขานเกี่ยวกับเรื่องพูดผีปีศาจปรากฏรวมอยู่กับประวัติของหอคอยด้วย 5. หอคอยบูราน่าหอคอยบูราน่ามีลักษณะเป็นหอคอยแบบสุเหร่าตั้งอยู่ที่กรุงบิสเคกอันเป็นเมืองหลวงของประเทศคีร์กิสถานหอคอยนี้ก่อขึ้นมาด้วยอิฐดินเผามีความสูงในตอนแรกประมาณ45 เมตรแต่ด้วยภัยธรรมชาติต่างๆโดยเฉพาะการเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในศตวรรษที่ 15 ก็ทำให้ยอดของหอคอยแห่งนี้พังทลายลงมาจนกระทั่งมีความสูงลดลงมาเป็น25 เมตรเท่านั้นหอคอยบูราน่าตั้งอยู่ในพื้นที่ที่เคยเป็นเมืองโบราณมาก่อนและมีความเกี่ยวข้องกับเส้นทางสายไหมดังนั้นแล้วจึงมีนักโบราณคดีสันนิษฐานกันว่าการสร้างหอคอยแห่งนี้ขึ้นมานั้นก็เพื่อเป็นสัญลักษณ์ที่บอกกับนักเดินทางว่าบริเวณแห่งนี้มีเมืองที่สามารถแวะพักแรมได้ในปัจจุบันหอคอยบูราน่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญเนื่องจากมีทิวทัศน์ที่สวยงามโดยเฉพาะทิวเขาที่ทอดตัวยาวอยู่เบื้องหลังของหอคอย 6. หอคอยเสี่ยวตีหอคอยเสี่ยวตีตั้งอยู่ที่เมืองติ้งโจวมณฑลเหอเป่ยประเทศจีนบางครั้งก็เรียกว่าหอคอยติ้งโจวตามชื่อเมืองหอคอยแห่งนี้เป็นหอคอยโบราณที่ก่อขึ้นมาด้วยอิฐมีความสูง 84.2 เมตรเริ่มก่อสร้างในยุคราชวงศ์ซ่งเหนือประมาณปี 1001 ซึ่งตรงกับรัชสมัยของจักรพรรดิซ่งเจินตงและแล้วเสร็จในปี 1055 ซึ่งตรงกับรัชสมัยของจักรพรรดิซ่งเหรินจงรวมระยะเวลาที่ใช้ในการก่อสร้างทั้งสิ้น 54 ปีส่วนยอดของหอคอยเสี่ยวตีประดับไว้ด้วยรูปดอกบัวและมีลักษณะเรียวเล็กกว่าส่วนฐานส่วนภายในหอคอยก็ตกแต่งไว้อย่างสวยงามโดยภาพวาดบนผนังรวมถึงภาพแกะสลักต่างๆในสมัยราชวงศ์ซ่งนี้ทางราชสำนักจีนมีการทำสงครามกับพวกชี่ตานซึ่งอยู่ทางเหนือของราชอาณาจักรดังนั้นแล้วเมื่อหอคอยเสี่ยวตีตั้งอยู่ในจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สามารถมองเห็นที่ตั้งกองทัพของพวกชี่ตานได้เป็นอย่างดีทางกองทัพของจักรพรรดิจีนจึงใช้หอคอยเสี่ยวตีเป็นหอคอยสังเกตการถึงความเป็นไปต่างๆในกองทัพของศัตรูด้วยเหตุนี้เองหอคอยนี้จึงมีชื่อว่าเสี่ยวตีซึ่งแปลว่าคาดเดาศัตรู